มาลาดวงดอกไม้มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชาขอบูชาคุณพระพุทธขอบูชาคุณพระพุทธผู้ได้ตรัสสรุมาขอบูชาคุณพระธรรมขอบูชาคุณพระธรรมผู้ได้นำคำสอนมาขอบูชาคุณพระสงฆ์ขอบูชาคุณพระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย